เช้าอันเงียบสงบที่บ้านไม้หลังหนึ่งในชนบทเสียงไก่ขันปลุกทุกคนให้ตื่นรับวันใหม่ส่วนหมาเฝ้าบ้านก็นั่งมองรอบๆอย่างระวังถ้าไม่มีฉัน เจ้าของบ้านก็คงตื่นสายแน่ แต่ตอนกลางคืนฉันต่างหากที่คอยเฝ้า ไก่กับหมาเริ่มโต้เถียงกันว่าใครสำคัญกว่ากันเช้าวันนั้นเจ้าของบ้านออกไปทำงานนอกหมู่บ้านบ้านเงียบลงเหลือเพียงไก่กับหมาจู่ๆก็มีเงาคนแปลกหน้าเดินผ่านรั้วมีคนมา ไก่ส่งเสียงดังไม่หยุดช่วยเตือนภัยหมาก็วิ่งไล่คนแปลกหน้าออกไปบ้านกลับมาปลอดภัยอีกครั้งไก่บอกว่าถ้าไม่มีนายฉันคงไม่ไหวหมาบอกว่าเราต้องช่วยกันตอนเย็นเจ้าของบ้านกลับมาอย่างปลอดภัยเขาลูบหัวหมาและมองไก่อย่างเอ็นดูไก่กับหมายืนเคียงกันอย่างภูมิใจ ไม่มีใครสำคัญกว่ากัน หากทุกคนทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เช้าตรู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ยายแก่ตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงไก่ขัน เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับหม้อข้าวใบเก่า หม้อข้าวใบนี้อยู่กับยายมานานกว่า 30 ปี เป็นทั้งเพื่อนและความทรงจำ ทุกวันยายหุงข้าวด้วยความตั้งใจ แม้จะมีเพียงข้าวนิดเดียวก็ตาม วันนี้ยายตัดสินใจหุงข้าวมากกว่าปกติ เพื่อแบ่งให้เด็กๆในหมู่บ้าน
ขณะยกหม้อข้าวเสียงแกรกก็ดังขึ้นเบาๆหม้อข้าวแตกน้ำข้าวไหลออกยายนั่งนิ่งด้วยหัวใจหนักอึ้งหม้อใบเดียวของยายเธอพึมพำเบาๆยายเก็บข้าวที่ยังพอใช้ได้ด้วยความเสียดายแต่ไม่โกรธเด็กๆแวะมาหายายและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไม่เป็นไรนะยายเด็กๆพูดพร้อมรอยยิ้มข่าวเรื่องหม้อข้าวแตกแพร่ไปทั่วหมู่บ้านเพื่อนบ้านนำหม้อข้าวใบใหม่มาให้ยายยกมือไหว้ด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้งคืนนั้นยายหุงข้าวในหม้อใบใหม่เป็นครั้งแรกข้าวสุกหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเล็กๆยายแบ่งข้าวให้เด็กๆและเพื่อนบ้านเหมือนเดิมหม้อข้าวแตกกลับทำให้หัวใจทุกคนใกล้กันมากขึ้นยายเก็บหม้อใบเก่าไว้เป็นเครื่องเตือนใจบางสิ่งแตกไปแต่ความเมตตากลับเพิ่มขึ้นตั้งแต่นั้นมายายรู้ว่าความเอื้อเฟื้อคือหม้อข้าวที่ไม่เคยแตก ยุ้งข้าวหลังใหญ่ตั้งอยู่เงียบๆกลางทุ่งนาแมวตัวหนึ่งถูกมอบหมายให้เฝ้ายุ้งข้าวทุกคืนหนูคิดในใจข้าวหอมจังแค่นิดเดียวก็คงพอใครอยู่ตรงนั้น อย่าจับฉันเลย ฉันแค่หิว แมวชะงักเพราะไม่เคยได้ยินหนูพูดแบบนี้ ครอบครัวฉันอยู่หลังยุ้ง ไม่มีข้าวกินมาหลายวัน หน้าที่ของฉันคือปกป้องข้าวของชาวนา ทั้งสองเงียบต่างคิดถึงหน้าที่ของตน ถ้าฉันไม่ทำให้ข้าวเสีย ขอแค่นิดเดียวได้ไหม แมวคิดอยู่นานก่อนจะพยักหน้า กินเฉพาะเมล็ดที่ตกหล่น ห้ามแตะถุงข้าว หนูเก็บกินแต่เมล็ดข้าวที่หล่นจริง ๆ หลายวันผ่านไป
ยุ้งข้าวยังคงเรียบร้อย ชาวนาเข้ามาดูยุ้งข้าวอย่างพอใจ ขอบคุณที่ให้โอกาสฉัน เราทุกตัวต่างต้องอยู่ให้ได้ เมื่อเราเข้าใจกันศัตรูก็อาจกลายเป็นเพื่อนร่วมโลก ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนา มีชาวนาผู้ใจดี อาศัยอยู่กับวัว3 ตัว ที่เขารักเหมือนครอบครัว วัวทั้ง3 ตัวมีนิสัยต่างกัน ตัวแรกขยัน ตัวที่2เฉยๆ และตัวสุดท้ายขี้เกียจ ทุกเช้า ชาวนาจะตื่นแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เพื่อเตรียมออกไถนา วัวตัวแรกเดินนำอย่างแข็งขัน ไม่เคยบ่นแม้แดดจะร้อน วัวตัวที่2ทำงานตามเพื่อน ไม่เร่ง ไม่ช้า แค่ทำไปเรื่อยๆ แต่วัวตัวสุดท้ายมักหยุดพักบ่นเหนื่อยและแอบนอนใต้ต้นไม้ ชาวนาไม่ดุ เขาเพียงยิ้มและพูดกับวัวทั้ง3ด้วยความเมตตา วันเวลาผ่านไป นาที่ขยันไถเริ่มเขียวขจี แต่นาที่ไถไม่ทั่วยังมีหญ้าขึ้นรก เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวในนาที่สมบูรณ์ก็ออกรวงเต็มทุ่ง วัวตัวแรกมองผลงานด้วยความภูมิใจ วัวตัวที่2ยิ้มเงียบๆ รับผลจากสิ่งที่ทำ วัวตัวสุดท้ายเริ่มรู้สึกเสียใจเมื่อเห็นผลต่างกัน ชาวนาพูดเบาๆว่า การกระทำของวันนี้คือผลของวันหน้า วัวตัวสุดท้ายตั้งใจฟัง
และเริ่มคิดจะเปลี่ยนตัวเอง เช้าวันใหม่ วัวทั้ง3ออกแรงพร้อมกัน งานหนักกลับดูเบาลงเมื่อทุกคนช่วยกัน ฤดูเก็บเกี่ยวครั้งใหม่ นาทุกนากลับอุดมสมบูรณ์ วัวทั้ง3เรียนรู้ว่าความขยันนำมาซึ่งความสุข และชาวนาก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย พร้อมรอยยิ้มในทุกวัน ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ แสงแดดอ่อนส่องผ่านหลังคาไม้ เด็กชายคนหนึ่งกำลังเตรียมตัวไปเลี้ยงควาย เด็ก ไปกันเถอะเจ้าแดง วันนี้หญ้าเขียวแน่นอน เด็กชายเดินผ่านทุ่งนาเขียวขจี ลมพัดเอื่อย เสียงนกดังแว่ว เด็ก ตรงนี้แหละ กินให้อิ่มนะ เด็กชายพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่รู้เลยว่ามีใครกำลังมองดูอยู่ ในพงหญ้าริมป่า เสือตัวหนึ่งซ่อนตัวเงียบๆ เสือ เด็กน้อย วันนี้เจ้าโชคร้ายแล้ว เด็ก ใจสั่นแต่คิด ต้องใจเย็นอย่าหนี เสือ ส่งควายมา แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป เด็ก พี่เสือ ควายตัวนี้ยังผอม กินไปก็ไม่อิ่มหรอก เสือ งั้นเหรอ เด็ก ถ้ารออีกหน่อยให้มันกินข้าวให้อ้วน พี่เสือจะได้กินอิ่มกว่าเดิม เสือ เอาเถอะข้าจะรอ เด็กชายค่อยๆจูงควายเดินจากไป โดยไม่หันกลับมา วันนั้นเด็กเลี้ยงควายรอดชีวิต เพราะเขารู้จักใช้สติปัญญามากกว่าแรง